Delta Elevator ร่วมกับ IFE ไขข้อสงสัยทุกเรื่องเกี่ยวกับลิฟต์สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ EP 5 ความรู้เกี่ยวกับลิฟต์วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบความปลอดภัยกันอาคารกี่ชั้นขึ้นไปที่กฎหมายบังคับว่าต้องมีลิฟต์มาฟังคำตอบพร้อมกันมากกว่าหรือเท่ากับ7ชั้นสำหรับอาคารทั่วไปหรือมากกว่าหรือเท่ากับ4ชั้นสำหรับที่มีพื้นที่รวมเกิน 2,000 ตารางเมตรแล้วพบกับความรู้ดีๆกันใหม่ใน EP หน้าครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับลิฟต์ได้ที่ท้ายคลิปครับ